สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอยสองค่ะใครที่ชอบทานหัวปลีเหมือนเจ๊กุ้งนะคะวันนี้มี4วิธีทำให้หัวปลีขาวไม่ดำแน่นอนค่ะเริ่มที่วิธีที่1เลยนะคะเกลือ1ช้อนค่ะต่อน้ำครึ่งลิตรนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะวิธีที่2นะคะน้ำมะขามเปียกนี่แหละค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะต่อน้ำครึ่งลิตรเช่นกันค่ะลองเลือกดูนะคะว่าสะดวกวิธีไหนนะคะส่วนวิธีที่3ก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะน้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำครึ่งลิตรค่ะและที่สำคัญนะคะวิธีสุดท้ายนะคะก็คือมะนาวนั่นเองค่ะมะนาว2ลูกนะคะต่อน้ำครึ่งลิตรค่ะแต่ถ้าใครต้องการความกรอบนะคะจิกุ้งแนะนำให้เติมน้ำแข็งลงไปค่ะน้ำแข็งจะช่วยให้กรอบขึ้นได้นะคะช่วงที่มะนาวแพงเราสามารถใช้เกลือน้ำส้มสายชูหรือมะขามเปียกแทนได้ค่ะวันนี้เจ๊กุ้งเลือกใช้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเกลือนั่นเองค่ะตามด้วยน้ำแข็งนะคะคนส่วนผสม2อย่างให้เข้ากันเลยค่ะเทคนิคของเจ๊กุ้งนะคะจะใช้มีดนี่แหละค่ะจุ่มลงไปในน้ำเกลือด้วยค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจากนั้นนะคะก็ทำการหั่นหัวปีตามไซส์ตามขนาดที่เราชอบได้เลยค่ะวันนี้ขออนุญาตหั่นใหญ่นิดนึงนะคะเพราะเจ๊กุ้งจะนำไปแกงนั่นเองค่ะถ้าใครกลัวว่าจะดำนะคะสามารถเติมน้ำส้มสายชูได้นะคะจากนั้นนะคะก็ทำการแช่20นาทีได้เลยค่ะเราควรเตรียมส่วนผสมก่อนหั่นหัวปีนะคะเพราะว่าเราหั่นหัวปีเสร็จเราจะได้นำลงไปแช่นั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็นำหัวปีเราไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะเพียงแค่นี้เราก็ได้หัวปีขาวๆแล้วล่ะค่ะเป็นอีกทางเลือกนึงเลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ